ตกไปไม่รอดเลยนะแต่เมื่อกี้อิ่มแล้วอีกขาหนึ่งเดี๋ยวตรงนั้นมันดึงไม้เหมือนมากเลยอันนี้อันนี้ได้ป่ะที่ดูมันนอนทับกันขาดเยอะมากเนี่ย